กนะครับเพื่อน
เพื่อนๆนะทุกท่านครับที่ให้เกียรติรับชมนะครับนี่ก็จะได้ปลาประมาณนี้ครับมีปลาปูเราปลาจีลงครับ